การเมืองอ่ะมันเข้ามาพูดในบนโต๊ะกินข้าวได้ประชาธิปไตยคือเครื่องมือหนึ่งที่รับฟังคนได้เคารพในความหลากหลายประชาธิปไตยคือการอยู่ร่วมกันบนความต่างโดยไม่ทำร้ายกันและกันแตกต่างกัน เชื่อว่าการเป็น นานเกินล้ม ยอมรับ ความเห็นต่างทางการเมืองของผู้คนในสังคมไทยเวลานี้เกิดขึ้นจากหลายเงื่อนไขหลายปัจจัย ทั้งสถานภาพทางสังคม ประสบการณ์ชีวิต การเติบโตผ่านบริบททางสังคมแต่ละยุคสมัย วุฒิภาวะ การศึกษา และอีกมากมาย ทีมงานของเราจึงออกไปสำรวจมุมมอง ความคิดเห็น แนวคิด ความสนใจ และทัศนคติทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยของคนในแต่ละช่วงวัยเพื่อทำความรู้จักกับมุมมองของคนแต่ละวัยว่า แต่ละคนมีความเห็นร่วมเห็นต่าง และทัศนคติต่อคนต่างวัยในเรื่องของการเมืองและประชาธิปไตยอย่างไรเจนซีเกิดในยุคเทคโนโลยีทันสมัยเชื่อมต่อกับโลกออนไลน์ตลอดเวลาสามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารอย่างรวดเร็วเติบโตท่ามกลางวิกฤตสภาพภูมิอากาศจึงทำให้ตระหนักถึงโลกและสิ่งแวดล้อมเปิดกว้างทางความคิดและวัฒนธรรมที่แตกต่างให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจสังคมและต้องการการเปลี่ยนแปลงตอนนั้นเราไม่เข้าใจเลยว่าประชาธิปไตยคืออะไรการเป็นม็อบนี้มันได้อะไรเขาเรียกร้องเรื่องอะไรซึ่งเราไม่ทราบเลยเพราะว่าหนูมองว่าตอนนั้นหนูจะมองว่าการเมืองมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ตราบใดที่เรายังไม่ได้มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งเนี่ยหนูก็จะแบบว่าฉันเป็นเด็กมันไม่ยุ่งนะแต่ด้วยความว่าแบบว่าหนูเป็นคนที่สนใจในเรื่องของปากท้องเรื่องเงินมากๆแล้วมันก็มีจุดหนึ่งที่จุดขึ้นมาว่าทำไมช่วงนี้พ่อแม่เราหาตังค์ได้เยอะจังทำไมช่วงนี้เศรษฐกิจแย่จังหนูต้องการหาคำตอบว่ามันเกิดจากอะไรที่มันควบคุมระบบนี้อยู่พอมันออกว่าคำตอบมันคือการเมืองการบริหารหนูก็รู้สึกว่าโอ้บางทีเราต้องมาสนใจเรื่องการเมืองมากนะหนูก็จะเริ่มเรียนรู้ขึ้นมานะว่าโอเคฉันมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรบ้างอันไหนที่ฉันทำแล้วมันไม่ผิดเราไม่ขัดต่อกฎหมายอันไหนคือสิ่งที่ฉันทำได้เพื่อเรียกร้องสิ่งที่ฉันต้องการเชื่อว่าทุกคนอ่ะมันมีความสามารถในการแบบว่าตัดสินใจแบบเหมือนหลักมนุษยนิยมนะคะที่เชื่อว่าเราอ่ะมีความสามารถในการแบบว่าตัดสินใจต่างๆหนูก็ยังเชื่อมั่นในระบบผู้แทนแบบเดิมแบบที่เป็นอยู่ตอนนี้นะคะการเมืองแบบนี้มันเป็นเรื่องของเราอะไรเงี้ยมันกลับผลักออกไปให้มันดูเป็นเรื่องที่แบบไกลตัวมากขึ้นหนูรู้สึกว่าอย่างน้อยเลยค่ะให้การเมืองอ่ะมันเข้ามาพูดในบนโต๊ะกินข้าวได้ให้มันมาพูดได้ให้มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่แบบว่าแตะไม่ได้ก่อนเราต้องแตะให้มันได้ก่อนพอมันแตะได้แล้วมันชวนคุยแลกเปลี่ยนความคิดที่มันไม่ตรงกันได้การที่มันได้ออกมาพูดมันได้แชร์มันได้ฟังหรือได้มีคนตบความคิดได้แบบมีคนแทรกอะไรใหม่ๆเข้ามานั่นแหละค่ะมันก็จะแบบเป็นการเติบโตไปเรื่อยๆแบบกระจายความคิดเปิดความคิดเราไปเรื่อยๆมันยังเป็นเด็กทารกอยู่ครับคือล้มแล้วลุกแล้วล้มใหม่แล้วลุกใหม่คือไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดีแต่ว่ามันก็นานเกินคือมันติดอยู่กับคำว่าอำนาจแล้วก็ความเป็นใหญ่พอมีอำนาจปุ๊บมันก็มีเรื่องของการทุจริตเรื่องของความไม่โปร่งใสสิ่งที่ตามมาก็เป็นการประท้วงขับไล่แล้วก็ลามไปจนถึงรัฐประหารมันกลายเป็นวัฏจักรที่ไม่หยุดสักทีคนGen Yเกิดในยุคที่เศรษฐกิจทั่วโลกกำลังเติบโตพร้อมๆกับการเติบโตของอินเทอร์เน็ตและโซเชียลมีเดียมีความสามารถในด้านการใช้เทคโนโลยีมีความทะเยอทะยานและมุ่งมั่นต่อความสำเร็จมีแนวคิดเป็นของตนเอง
ให้ความสำคัญกับความสมดุลระหว่างการทำงานและชีวิตส่วนตัว ต้องการรูปแบบชีวิตที่มีความยืดหยุ่น Gen Y มีแนวโน้มที่จะเป็นแรงงานกลุ่มใหญ่ที่สุดของไทยในอนาคต เรามีความคิดเห็นอย่างไร เรามีความคิดแบบไหน เรามีได้ และก็ต้องย้ำไปกับที่เด็กเหมือนกันว่า อย่าเชื่อครู100%ให้หนูลองไปประสบพบเจอด้วยตัวของหนูเอง แล้วหนูก็จะตกผลึกด้วยตัวเอง เพราะบางทีสิ่งที่ครูคิดอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องทั้งหมดก็ได้ เพราะโลกมันเป็นสีเทาเนาะ มันมีหลายด้านนั่นเองค่ะ เขาเริ่มกล้าที่จะแสดงออกมาทำให้เราได้รู้ว่าเด็กคิดเห็นยังไง ผู้ใหญ่บางคนไม่เห็นด้วย พอไม่เห็นด้วยปุ๊บก็จะเริ่มโจมตีเด็กแล้วว่าทำไมไม่อย่างนู้นทำไมไม่อย่างนี้ ใจเรารู้สึกว่าลองรับฟังความคิดเห็นของพวกเขาก่อนไหมลองเปิดใจรับฟังดูแบบเปิดใจรับฟังจริงๆอะโดยที่ไม่เอาอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องไม่เอาความคิดตัวเองแล้วเวทไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนความคิดไปตามเขาก็ได้ แค่ขอให้ยอมรับแล้วก็รับฟังความคิดเห็นของนักเรียนเหล่านี้แค่นั้นเราเชื่อว่าเด็กๆก็จะรู้สึกดีใจมากๆแล้วที่มีคนรับฟังเขาด้วยความเต็มใจ โดยส่วนมากเนี่ยประชาชนก็มีส่วนร่วมในประชาธิปไตยค่อนข้างน้อยก็คือมีหน้าที่ออกไปแค่เลือกตั้งตามที่บรรดานักการเมืองหรือนักวิชาการออกมาบอกแต่จริงๆแล้วเนี่ยประชาธิปไตยเนี่ยประชาชนควรมีส่วนร่วมมากกว่านี้ยกตัวอย่างเช่นเมื่อเราเลือกสสหรือเลือกรัฐบาลเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจบแค่ตรงนั้นเราต้องติดตามผลงานแล้วก็ประเมินผลด้วยนี่ถึงจะว่าเป็นของประชาชนจริงๆจริงๆประชาธิปไตยมันเป็นเรื่องที่ต้องเรียนรู้อะค่ะมันไม่ใช่จะเข้าใจเอาเองว่าอะไรก็ประชาธิปไตยเนาะหลักการพื้นฐานของประชาธิปไตยในเรื่องของการเคารพกันในเรื่องของความเป็นมนุษย์ตรงเนี้ยเรื่องของสิทธิที่มันคู่กับเรื่องของหน้าที่เสรีภาพที่มันคู่กับความรับผิดชอบการมีส่วนร่วมของนักศึกษาของประชาชนที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมในเรื่องของการมันไม่ใช่แค่การเลือกตั้งเนาะมันคือการตรวจสอบการทำงานการสนใจเรื่องของการเมืองการติดตามข้อมูลข่าวสารทางการเมืองการมีจุดยืนทางการเมืองเรื่องของการสนใจเรื่องของนโยบายต่างๆที่มันมีผลกระทบข้อดีของประชาธิปไตยมันมีวาระเนาะถ้าเขาทำงานไม่ดีเขาทุจริตคอร์รัปชันหรือว่าคุณก็ไม่ต้องเลือกเขาอะหรือถ้าไม่งั้นก็มันสู่กับการประท้วงการเรียกร้องมันก็เป็นกลไกปกติในระบอบประชาธิปไตยอ่ะคือกลไกมันทำงานได้เรื่องที่สังคมประชาธิปไตยเนาะมันก็ต้องฟังเสียงของคนทุกคนนะคะคน Gen X เติบโตท่ามกลางช่วงเวลาเปลี่ยนแปลงทางสังคมมากมายอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านจากเทคโนโลยีอนาล็อกไปสู่ดิจิทัลทำให้คน Gen X มีความอดทนเป็นตัวของตัวเองสูงกระตือรือร้นและให้ความสำคัญระหว่างการทำงานกับครอบครัวเท่าๆกันมีความคิดสร้างสรรค์และเปิดกว้างรับสิ่งใหม่ๆโดยไม่ยึดติดกับธรรมเนียมเก่ามากมายนักประชาธิปไตยคือเครื่องมือหนึ่งที่รับฟังคนได้เคารพในความหลากหลายรับฟังคนได้และอยู่ร่วมกับสังคมได้มันก็คือกุญแจ 4-5 ดอกนี้แหละร่วมคิดร่วมทำร่วมรับผิดชอบร่วมตรวจสอบและร่วมภาคภูมิใจ5ร่วมนี้พออยู่ในใจปั๊บเราอยู่ในบริบทไหนหมู่บ้านไหนเวทีไหนเราแจมได้หมดเลยพวกเรามาถึงเจเนอเรชันนี้รับผิดชอบลูกหลานและเห็นความขัดแย้งภารกิจของการดูแลสังคมการพัฒนาการฝึกสอนการบอกเล่าสังคมไปสู่สิ่งดีงามก็ยังไม่เสร็จแกไปนู่นแหละไม่รู้จะเสร็จแต่เป็นสิ่งที่ต้องทำเพราะว่ามันคือเราเห็นว่าเส้นทางนี้เป็นกุศลมันก็คือพลังใจของเราที่เราจะอยู่ในโลกใบนี้จนแก่ถ้ารุ่นแม่ก็คือแบบเรื่องการเมืองมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ประมาณนั้นเราก็เลยไม่ได้ใส่ใจในความรู้สึกของแม่นะของคุณแม่รุ่นตอนที่เป็นเด็กอ่ะก็คือแบบเรื่องการเมืองมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เขาก็ไปจัดการกันเอาเองรับรู้เรียกร้องอะไรกันอย่างเงี้ยรุ่นเด็กของน้องยิมเนี่ยมันถึงได้เติบโตเร็วมีความคิดเป็นของตัวเองตั้งแต่เริ่มมัธยมอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาเริ่มเรียนรู้เขาเริ่มสนใจการเมืองกันแล้วเขารู้เลยว่าการเมืองมีผลกับเศรษฐกิจอะไรแบบนี้ถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นของเราเพราะว่ารุ่นเราไม่มีสื่อ
รุ่นของคุณแม่ไม่ได้มีสื่อชัดเจนแบบของเขาเลยคราวนี้เพราะพวกสื่อต่างๆความรู้ต่างๆหรือข่าวสารต่างๆอะไรพวกนี้มันมากับโซเชียลเขาถึงมีการเรียนรู้ไวเขาถึงได้บอกว่าเด็กเดี๋ยวนี้มันโตไวมันเรียนรู้เร็วก็จริงก็เลยถึงได้ว่าถ้าเปรียบเทียบกันแล้วมันต่างกันตรงนี้ภายหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 สงบลงหลายประเทศต้องการกำลังคนและแรงงานเพื่อฟื้นฟูประเทศทำให้เกิดค่านิยมการมีลูกหลายคนจนเป็นที่มาของคำว่า Baby Boomers คน Gen B มีชีวิตทุ่มเทให้กับการทำงานมีความอดทนเคารพกฎเกณฑ์กติกาประหยัดอดออมเคร่งครัดในขนบธรรมเนียมประเพณีถูกปลูกฝังให้เคารพความอาวุโสและให้ความสำคัญกับลำดับชั้นในสังคมมากกว่าคนยุคอื่นๆตัวเองโตมาในยุคที่อเมริกันก็พยายามจะเผยแพร่ความคิดแบบเสรีนิยมแข่งกับคอมมิวนิสต์ในยุคสงครามเย็นคือโตมาในยุคนั้นคือเวลานั้นนักศึกษาเนี่ยมีสถานะในสังคมอะค่ะต้องถือว่าค่อนข้างดีสถานะนี้มันทำให้มีข้อเรียกร้องนักศึกษายุคนั้นว่าคุณต้องลงจากหอคอยงาช้างแล้วก็ทำอะไรเพื่อประโยชน์ของสังคมทุกคนน่ะต่างอยู่ในยุคสมัยของตัวเองทุกคนต่างต้องการให้สังคมของที่ตัวเองอยู่และอนาคตมันดีขึ้นซึ่งเรื่องของความเป็นจารีตหรือความเป็นหัวก้าวหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะเป็นปกติของโลกนี้เป็นทุกรุ่นไม่ใช่ความผิดของใครเลยไม่ใช่ความผิดของคนที่มีความคิดจารีตนิยมเขามีความสุขอย่างนั้นน่ะเขาพอใจอย่างนั้นนะเซฟโซนของเขาอยู่อย่างนั้นเซฟโซนของเสรีนิยมอย่างตัวเองก็คือว่าเซฟโซนของฉันก็คือว่าฉันต้องมีเสรีภาพไม่งั้นฉันอึดอัดเซฟโซนของคนที่จารีตนิยมก็คือว่าอย่าเปลี่ยนแปลงนะคุณเปลี่ยนแปลงปุ๊บนี่ฉันอึดอัดมนุษย์มันต่างกันค่ะอะไรที่มนุษย์มันต้องถกเถียงกันบนพื้นฐานของเหตุผลและอยู่ร่วมกันประชาธิปไตยจริงๆมันไม่ใช่การทำอะไรตามใจชอบประชาธิปไตยคือการอยู่ร่วมกันบนความต่างโดยไม่ทำร้ายกันและกันถ้าเราอยากจะอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขไม่ว่าจะในกลุ่มเพื่อนหรือในประเทศเรานะคะเราก็ให้ความรู้สึกของเรื่องสีก็อยู่อีกมุมหนึ่งไปถ้าเราอยู่ส่วนรวมเราอยู่ด้วยกันเนี่ยเราอยู่กับเพื่อนหรืออยู่กับครอบครัวหรืออยู่กับคนในท้องถิ่นอะไรแล้วก็แล้วแต่เนี่ยเราก็น่าจะทำตัวให้เป็นสีขาวถ้าคุณอยากจะไปเป็นสีแดงคุณก็ไปเวลามีกิจกรรมคุณก็ไปคุณอยากจะเป็นสีเหลืองคุณก็ไปคุณอยากจะเป็นสีส้มคุณก็ไปแต่ถ้าจะอยู่ในสังคมที่ไม่ใช่เวลาที่จะต้องออกไปเงี้ยทุกคนควรจะอยู่ในสีขาวมันจะได้เกิดความรักและความสามัคคีไม่แตกแยกกันน่ะประเทศไทยถ้าคนไทยไม่แตกแยกกันเนี่ยนะคะทุกอย่างมันก็จะดีอะค่ะคนเจนไซเลนต์เกิดและเติบโตในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2ส่วนใหญ่จึงพบเจอกับความยากลำบากในสังคมทั้งสงครามการเมืองและเศรษฐกิจที่ตกต่ำการมีชีวิตครอบครัวแร้นแค้นทำให้คนวัยนี้ทำงานหนักหามรุ่งหามค่ำมีความเคร่งครัดต่อระเบียบแบบแผนเคารพกฎหมายมีความจงรักภักดีต่อนายจ้างองค์กรและประเทศชาติสูงในอนาคตนะครับว่ารัฐบาลผู้ใครได้เป็นรัฐบาลก็ช่างหรือว่าฝ่ายค้านก็ช่างถ้าอยากให้เคารพกฎหมายเคารพมติอยากให้มันเป็นประชาธิปไตยก็คือยอมรับเสียงส่วนมากแพ้ก็คือแพ้นักการเมืองทั้งทุกฝ่ายทุกพรรคเนี่ยให้มีจิตสำนึกมีสปิริตนะก็คือแพ้ก็คือแพ้ตกคือตกแล้วก็หาทางแก้ไขพร้อมร่วมกันเนี่ยมันจะไปอยู่ด้วยกันได้มันอยากจะหาความสามัคคีความรักสามัคคีของคนในชาติเนี่ยมันจะต้องยอมอ่อนเข้าหากันผิดก็ผิดถูกก็ถูกจะให้คนเป็นประชาธิปไตยมันนักการเมืองจะต้องทำให้เป็นตัวอย่าง
นอกจากความเห็นหลายมุมมองของคนต่างวัยแล้ว ทีมงานยังได้ทำการสำรวจความเห็นของคนในหลาย ๆ รูปแบบ หนึ่งในนั้นคือเรื่องของความคิดต่างทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยที่เกิดขึ้นในสถาบันครอบครัวว่าเราสามารถเรียนรู้เปิดกว้างทางความคิดและศึกษาที่จะอยู่ร่วมกันของคนหลากหลายกลุ่มได้หรือไม่คือเรามีญาติเป็นทหารแล้วเป็นลุงอ่ะเป็นพี่ชายของแม่แกเป็นทหารผ่านศึกสมัยนั้นสงครามครั้งที่2เล่าเรื่องที่ลุงไปรบไปอะไรให้ฟังเขาก็ทำไว้ให้ลูกให้หลานทหารน่ะฝังอยู่ในใจเราเพราะเราเห็นไงเวลาเกิดวิ่งไม่ว่าน้ำท่วมไฟไหม้อะไรทหารต้องไปสร้างบ้านสร้างช่องให้คนทางบ้านนอกเนี่ยคือเราก็จะรักทหารอ่ะสมัยตอนป .6 เหมือนกันเนี่ยแหละซันก็มีโอกาสได้อ่านหนังสือเป็นหนังสือประวัติศาสตร์จะเขียนอะไรเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์ของที่เกี่ยวกับประชาชนน้อยมากโดยเฉพาะเหตุการณ์14 ตุลา 6 ตุลาก็จะมีเขียนแค่พารากราฟเดียวมันก็เลยเป็นเหมือนฟืนอันเล็กๆเหมือนกันที่ทำให้ซันจุดประกายว่าทำไมในประวัติศาสตร์ส่วนมากที่ซันเรียนมาประวัติศาสตร์ในกระแสหลักสอนให้เราเรียนอีกแบบนึงแต่ไอสิ่งที่เราอยากรู้หรือว่าสิ่งที่เราใฝ่หาทำไมเวลาไปถามกับครูหลายๆคนเขาก็ให้คำตอบเราไม่ได้ม.ต้นซันก็ได้มีโอกาสเจอกับครูในโรงเรียนมัธยมก็มีการสอนในซันตั้งคำถามว่าประวัติศาสตร์ที่คุณเรียนเป็นแบบนี้จริงหรือเปล่ามันก็เลยเป็นการตั้งคำถามให้กับซันครับแล้วก็ช่วงม.3 ถึงม.4 มันก็เกิดกระแสม็อบปี 63 ขึ้นมาเราก็ใช้เวลาบ้างของตัวเองให้เป็นประโยชน์ก็คือซันก็นั่งหาการเมืองเลยวันนั้นทั้งวันมันก็ทำให้ซันเปลี่ยนความคิดการมองประเทศไทยหรือการมองประวัติศาสตร์เองมันก็เปลี่ยนซันเหมือนกันม็อบสมัยนี้เขาก็จะลงถนนลงอะไรแล้วเขาก็จะไปตีกันอะไรกันด่าแข้งก็ตำรวจอะไรมีปัญหามันยิ่งลุกลามไปแล้วมันไม่มีผู้นำไม่มีอะไรอย่างนี้ค่ะถ้าหากว่าเด็กมันไปทำอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นพวกเด็กเขาไม่รู้มันเข้าไปนั่นอย่างนั้นถ้าเขาไปทำแล้วถ้าผิดเด็กก็ต้องผิดเด็กก็ต้องไปติดคุกติดตารางคนรุ่นใหม่เองก็เชื่อในเรื่องของความเท่าเทียมทางด้านมนุษยชนว่าคนทุกคนเท่ากันดังนั้นเราก็เลยไม่ต้องมีหัวหน้าก็ได้แต่เราทุกคนมาในฐานะที่ว่าเป็นคนเท่ากันแล้วก็มีอุดมการณ์ที่เหมือนกันไม่ว่าจะรัฐบาลไหนหรือว่าอะไรเงี้ยใครจะมาเป็นรัฐบาลหรืออะไรคิดว่าขอให้เขาทำให้เศรษฐกิจการค้าดีแล้วกันอย่าไปฝักใฝ่อะไรนักหนาอะไรอย่างเงี้ยอันในบ้านเรานะคะมีทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลอยู่กันในบ้าน อันนี้คือฝ่ายรัฐบาลอันนี้คือฝ่ายค้านจะเป็นอะไรที่แบบว่าบางทีเราเถียงกันแต่จะบอกว่าโอเคยายมีความคิดอย่างนี้ของยายไม่ผิดซันมีความคิดของซันอย่างนี้มันซันไม่ผิดม้าก็มีความคิดของม้าก็ไม่ผิดใช่แต่เราอย่าทะเลาะกันในบ้านถ้าในมุมมองซันเองซันก็จะมองว่าในครอบครัวถึงแม้ว่าเราจะเถียงกันมากเท่าไหร่แต่ในครอบครัวเราเองเราก็ชีวิตนี้เกิดมาเราก็มีแม่คนเดียวแล้วก็มียายคนเดียวเรามีอะไรหลายๆอย่างซันมองในมุมมองที่ว่าแม้ว่าเราจะเถียงกันแต่สุดท้ายแล้วเราก็ยังเป็นครอบครัวเดียวกันบ้านเราจำนวนคนอยู่เยอะถ้าในจำนวนคนอยู่เยอะแล้วเนี่ย1 คน1ความคิดค่ะนั่นคือสิ่งที่ในบ้านเราเนี่ยพยายามให้ทุกคนเนี่ยออกความคิดมีส่วนร่วมคือห้ามกันก็ฟังกันนะคะใช่ เถียงกันทุกวันค่ะ ห้ามกันก็ฟังกันแล้วก็หยุดแล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะในโลกยุคก่อนของเราเนี่ยผู้ใหญ่มักจะมาเป็นอันดับ1แต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยเขาอยากออกไปมองโลกที่กว้างขึ้นแม่ก็เหมือนกับให้โอกาสเขาอะค่ะแต่บางคนก็แข็งกร้าวเกินไปแบบว่าคิดว่าตัวเองถูกหมดอะไรเงี้ยคนแต่ก่อนอย่างน้อยก็อาบน้ำร้อนมาก่อนนะด้วยความที่ผ่านโลกมาเยอะกว่าอายุเยอะกว่าเราจะเห็นอะไรเยอะกว่าน่ะ
เราก็อยากจะเตือนไงเตือนว่าอันไหนควรอันไหนไม่ควรให้เขาอยู่ในขอบเขตอย่างเขาไปม็อบไปอะไรเงี้ยเราก็เป็นห่วงเป็นใยเวลาผิดพลาดขึ้นมาน่ะใครน้ำตาตกพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ในมุมมองของแม่นะคะที่มีต่อเด็กรุ่นใหม่ คิดว่าความคิดเขาทันสมัยกว่าเราเขาก็อาจจะมีอะไรที่พัฒนาขึ้นดีขึ้น แต่กับคนรุ่นเก่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาจะไม่รับความเห็นของคนรุ่นเก่าเลยเนี่ยแม่ก็ไม่อยากให้เขาเป็นแบบนั้นคืออยากให้เดินไปทั้งสองทางคู่กันอย่างรุ่นอาม่าเนี่ยได้ประสบการณ์ชีวิตแต่การเรียนรู้ในห้องเรียนหรืออะไรพวกนี้เราน้อยเราก็ต้องพึ่งคนรุ่นใหม่เราต่างพึ่งพาซึ่งกันและกันถ้าเราขาดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไปเราก็คงไม่สมบูรณ์แบบเท่ากับปัจจุบันนี้นะถือว่าซันโชคดีนะว่าซันเกิดมาในบ้านที่บอกว่ามีการเข้าใจกันมีการเปิดกว้างให้แสดงออกหรือว่าแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันได้ซันก็รู้สึกว่าซันก็มีภูมิคุ้มกันมาเหมือนกันว่าถ้าซันออกไปข้างนอกซันก็เข้าได้กับทุกคนเลยก็แม้ว่าเขาจะแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันอย่างไรความเห็นต่างกัน เห็น ใน ต่าง ครอบครัวเราเนี่ยแต่ว่าเราก็สามารถออมชอมกันได้อยู่ด้วยกันให้มีความสุข คือหลักของคำว่าครอบครัวมันก็คือจุดเริ่มต้นของประชาธิปไตยเหมือนกันนะคะถ้าเรามีโอกาสเราเปิดพื้นที่ให้คนมานั่งคุยกันเราเปิดพื้นที่มาให้แลกเปลี่ยนความคิดกันเราให้บ้านเป็นสถานที่ของการเรียนรู้ให้บ้านเป็นสถานที่เริ่มต้นของประชาธิปไตยโดยการเปิดกว้างทางความคิดทุกคนย่อมมีความคิดไม่ตรงกันแต่เราจะอยู่ยังไงให้อย่างอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขก็เคารพเพื่อความคิดเห็นซึ่งแตกต่างกันแล้วก็นี่ไงแค่นั้นง่ายๆเลย ใช่ เคารพกันในฐานะมนุษย์คนหนึ่งนั่นแหละคือสิ่งที่สังคมควรจะมี ในช่วงยุค Generation Baby Boomer แล้วก็ Generation X เนี่ยมันมีการขยายตัวทางเศรษฐกิจโดยที่โครงสร้างทางการเมืองไม่เปลี่ยนเราจะเห็นว่าโครงสร้างทางการเมืองเนี่ยเป็นโครงสร้างการเมืองที่เป็นเผด็จการและกึ่งเผด็จการแต่เศรษฐกิจก็เติบโตใช่ไหมในช่วงแบบทศวรรษ2520-30เนี่ยเศรษฐกิจไทยเติบโตอย่างก้าวกระโดด2หลักเราก็จะเห็นว่าโลกมันไม่ต้องเปลี่ยนแปลงมากแต่เศรษฐกิจมันก็เติบโตผู้ใหญ่ในรุ่น Baby Boomer ในรุ่น Gen X ต้นๆเนี่ยเป็นรุ่นที่ลงหลักปักฐานทางเศรษฐกิจแล้วนะคะแล้วเขาก็อยู่ภายใต้โครงสร้างทางสังคมเนี่ยมันก็เป็นโครงสร้างที่มันสอดรับแล้วก็คอยคือมันเป็นคอมฟอร์ตโซนมันเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับพวกเขาอีกเรื่องที่สำคัญก็คือคนที่อยู่ระหว่างคือคนที่อยู่ใน generation Y ตอนบน X ตอนล่างคือคนเหล่านี้เนี่ยว่ามันเป็นกลไกในการแก้ปัญหาความขัดแย้งในระยะยาวเพราะเขาเนี่ยโตมาพร้อมกับคนรุ่นผู้ใหญ่ที่เป็นบูมเมอร์เขาเข้าใจว่าทำไมผู้ใหญ่จึงอนุรักษ์นิยมในขณะเดียวกันเขาก็รู้ว่าโลกมันเปลี่ยนเร็วเข้าใจคนเจเนอเรชันที่เป็นคนเจเนอเรชัน Z Y ตอนปลายเขารู้ว่าคนเหล่านี้ต้องการอะไรบทสัมภาษณ์ของคนแต่ละช่วงวัยคงพอจะมีคำตอบให้ได้บ้างแล้วว่าท่ามกลางความคิดเห็นทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตยอันแตกต่างหลากหลายเราจะยอมรับเรียนรู้ทำความเข้าใจและแสวงหาหนทางที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างสงบสุขได้อย่างไรแต่อย่างน้อยที่สุดเราไม่ควรละเมิดสิทธิ์ในความคิดความเชื่อและเคารพต่อความเห็นต่างในฐานะมนุษย์ด้วยกันด้วยความเท่าเทียมคนในแต่ละวัยเติบโตมาในเงื่อนไขสังคมที่ต่างกันค่านิยมมุมมองทัศนคติก็จึงไม่เหมือนกันไม่แปลกเลยที่คนรุ่น Baby Boomer Generation X Y Z จึงมีพื้นฐานความคิดที่ต่างกันความต่างระหว่างวัยในครอบครัวถึงจะมีปัญหาอยู่บ้างแต่ก็คลี่คลายด้วยความเมตตาความเข้าใจความรักที่มีให้กันแต่ในสังคมโดยรวมมุมมองความเชื่อของแต่ละคนในแต่ละช่วงวัยสะท้อนออกมาอย่างเห็นได้ชัดเช่นความเห็นต่างทางการเมืองทัศนคติต่อโลกและความเชื่อในสิ่งต่างๆที่ไม่เหมือนกันไม่ต้องตกใจนะครับความต่างระหว่างวัยมีมาทุกยุคทุกสมัยหากมองย้อนกลับไปแล้วเราจะพบว่าการเคารพในความคิดเห็นของกันและกันการรับฟังอย่างเข้าใจและมองให้เห็นข้อดีของคนแต่ละวัยคือพื้นฐานสำคัญในการที่จะเปลี่ยนความขัดแย้งระหว่างวัยให้ไปสู่ประชาธิปไตยแบบไม่มีอะไรกดทับถึงความต่างจะดำรงอยู่ต่อไปแต่ด้วยประชาธิปไตยต่างวัยก็ไม่ได้ทำให้พวกเราต่างกัน
สิทธิขั้นพื้นฐาน ในการที่เราจะสื่อสารกับผู้คน โดยที่เราไม่ละเมิดสิทธิใครค่ะทุกคนมีหน้าที่มีบทบาทมีความสามารถที่แตกต่างกันแล้วก็เคารพแล้วก็ให้เกียรติในทุกวิชาชีพอย่างเท่าเทียมกัน